марта сего года и иностранных. หลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินกล่าวถึงการที่กองทัพยูเครนเพิ่มความถี่และความรุนแรงต่อปฏิบัติการทางทหารข้ามพรมแดนมายังภูมิภาคตะวันตกของรัสเซียว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะไม่นิ่งเฉยต่อสถานการณ์ดังกล่าวซึ่งชัดเจนแล้วว่าเป็นการพยายามสร้างความปั่นป่วนและก่อกวนการเลือกตั้งประธานาธิบดีของรัสเซียระหว่างวันที่ 15-17 มีนาคมโดยในช่วงก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซียเพียงไม่กี่วันคือตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคมจนถึงปัจจุบันยูเครนพยายามโจมตีในหลายภูมิภาคบริเวณแนวชายแดนของรัสเซียอย่างต่อเนื่องซึ่งสื่อรัสเซียรายงานโดยอ้างถึงข้อมูลของนายพลสกิชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียว่าตั้งแต่ 2 สัปดาห์ก่อนหน่วยข่าวกรองได้รับข้อมูลเกี่ยวกับความพยายามที่จะโจมตีชายแดนมาแล้วโดยแผนการของยูเครนคือใช้ทีมลาดตระเวนพิเศษเพื่อก่อการซึ่งยังนำทหารเกณฑ์ไปเป็นทหารและอาสาสมัครระดับมืออาชีพซึ่งรวมถึงต่างชาติด้วยด้านประธานาธิบดีปูตินก็ได้กล่าวในการประชุมกับสมาชิกถาวรของสภาความมั่นคงแห่งชาติรัสเซียหลังทำการเลือกตั้งออนไลน์เสร็จสิ้นโดยระบุว่าการที่ยูเครนรุกล้ำและโจมตีบริเวณชายแดนของรัสเซียอย่างต่อเนื่องเป็นเพราะต้องการจะขัดขวางกระบวนการลงคะแนนเสียงและข่มขู่รวมถึงหันเหความสนใจของผู้คนอย่างน้อยก็ในภูมิภาคที่มีพรมแดนติดกับยูเครนและจุดประสงค์อีกประการที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือด้วยความที่ยูเครนพยายามจะขอเงินจากชาติตะวันตกจึงก่อปฏิบัติการเพื่อเรียกความสนใจถึงสถานการณ์ในแนวหน้าด้วยปูตินระบุอีกว่าได้รับรายงานการก่อวินาศกรรมและการโจมตีของผู้ก่อการร้ายหลายครั้งได้แก่ภูมิภาคเบลโกรอด 4 ครั้งและภูมิภาคเคิร์สอีก 1 ครั้งด้วยเป้าหมายเพื่อเข้าและตั้งหลักในดินแดนรัสเซียศัตรูมีจำนวนกำลังพล 2,500 นายรถถัง 35 คันและยานรบหุ้มเกราะประมาณ 40 คันแต่พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จอย่างสิ้นเชิงพวกเขาถูกตอบโต้กลับจนต้องถอยหรือหลบหนีเกิดความสูญเสียอย่างหนักในทุกพื้นที่ที่เกิดเหตุมีพลเรือนได้รับบาดเจ็บบางส่วนซึ่งทุกคนจะได้รับความช่วยเหลือที่จำเป็นทั้งหมดและศัตรูจะไม่สามารถลอยนวลจากการโจมตีเหล่านี้ไปได้ทั้งนี้รัสเซียก็ได้ทำการโจมตีกลับเข้าไปในพื้นที่บางส่วนแล้วเช่นกันและล่าสุดช่วงบ่ายของวันที่ 15 มีนาคมซึ่งเป็นวันเลือกตั้งประธานาธิบดีของรัสเซียวันแรกรัสเซียก็ได้ใช้ขีปนาวุธโจมตีเข้าไปยังโอเดสซาเมืองท่าที่สำคัญทางตอนใต้ของยูเครนมีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้ 20 รายและบาดเจ็บอีก 73 รายท่อส่งก๊าซและระบบไฟฟ้าได้รับความเสียหายมีผู้ประสบปัญหาถูกตัดขาดจากระบบไฟฟ้าถึง 800 รายซึ่งทางการพยายามกู้คืนกลับมาให้ได้ภายในวันนี้นอกจากนี้รัสเซียยังทำการโจมตีเข้าไปที่เมืองโคโนทอปของภูมิภาคซูมีในช่วงเย็นด้วยแต่มีการอพยพผู้คนออกไปก่อนแล้วด้านประธานาธิบดีโวโรดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครนก็ได้ออกแถลงการประณามเหตุการณ์นี้ทันทีว่าเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจและขี้ขลาดซึ่งยูเครนจะตอบสนองกลับแบบเดียวกันกับการโจมตีที่เกิดขึ้นจากขีปนาวุธ2 ลูกซึ่งลูกที่2เกิดขึ้นเมื่อหน่วยกู้ภัยและทีมแพทย์ไปถึงที่เกิดเหตุดังนั้นในบรรดาผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจึงมีหน่วยกู้ภัยและเจ้าหน้าที่จากหน่วยบริการฉุกเฉินของรัฐรวมอยู่ด้วยขณะนี้ปฏิบัติการช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์กำลังดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องขณะที่สปุกนิกสื่อของรัสเซียรายงานโดยอ้างแถลงการของกระทรวงกลาโหมรัสเซียเมื่อวันศุกร์ว่ากองทัพทำการขับไล่โจมตีตอบโต้ 64 ครั้งในพื้นที่อัฟดิฟกาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมยังระบุได้ว่ายูเครนสูญเสียทหารไปมากกว่า 2,700 นายรถถัง 3 คันรวมถึงรถถังเอฟบรัม 1 คันเฉพาะในพื้นที่ภูมิภาคนี้นอกจากนี้กองทหารรัสเซียได้ขับไล่ความพยายามของยูเครนทั้งหมดที่บุกเข้าไปสู่ภูมิภาคเบลโกรอดและเคิร์สของรัสเซียในวันที่ 12-15 มีนาคมโดยยูเครนสูญเสียทหารกว่า 550 นายและรถถัง 16 คันกระทรวงกลาโหมของรัสเซียยังเปิดเผยด้วยว่านับตั้งแต่สงครามยูเครนเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 มีทหารรับจ้างต่างชาติอย่างน้อย 13,387 นายที่เดินทางเข้าสู่สนามรบเพื่อสนับสนุนฝ่ายยูเครนในจำนวนนี้เสียชีวิตไปแล้ว 5,962 นายโดยประเทศที่ส่งทหารรับจ้างมากที่สุดคือโปแลนด์เพื่อนบ้านทางตะวันตกของยูเครนซึ่งรัสเซียพบว่า
มีนักรบสัญชาติโปแลนด์ในยูเครนมากถึง 2,960 นายและเสียชีวิตไปแล้ว 1,497 นายตามมาด้วยสหรัฐซึ่งมีทหารรับจ้างเดินทางมาร่วมรบ 1,113 นายและเสียชีวิตไปแล้ว 491 นายส่วนทหารรับจ้างที่เหลือส่วนใหญ่มาจากแคนาดาอังกฤษโครเอเชียโรมาเนียและจอร์เจียขณะที่ฝรั่งเศสมีทหารรับจ้างในดินแดนของยูเครน 356 นายเสียชีวิตไปแล้ว 147 นายมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ